ว้าวสวัสดีครับผมมาอยู่กับ Pixel Painter อีกแล้วนะครับซึ่งมาดูท็อปกันก่อนนะครับผมติดอันดับที่เท่าไหร่แล้วซึ่งเมื่อกี้เหมือนมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะผมเป็น121แล้วนะฮะ121326อันดับที่29แล้วนะครับก็อาจจะขึ้นมากระตึ้งนึงกระติ๊บนึงนะครับโอเคสามารถเข้ามากดไลค์หัวใจให้ผมด้วยก็ดีนะฮะโอเคซึ่งวันนี้นะฮะผมได้ข่าวมาว่ามีชาวเกาหลีคนนึงนะครับเล่นแบบสามารถวาดแบบเส้นคมได้และก็สามารถเปลี่ยนหัวข้อได้ตามใจชอบในห้องบั๊กนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเขาทำได้ยังไงกันแน่นะเดี๋ยวผมลองเข้ามาดูนี่คือห้องบั๊กนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะไม่น่าใช่อันนี้นะไหนนะอันนี้ฮะคนนี้นะครับเขาสามารถวาดแบบด้วยเส้นเล็กได้นะฮะนี่เห็นไหมคืออันนี้เส้นมันจะหนามากนะฮะแต่อันนี้คือแบบเนี่ยเส้นเล็กมากนะครับเส้นเล็กมากด้วยอ่ะเขาทำได้ไงเนี่ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวมาดูของผมนะฮะคือเส้นเขาเล็กมากอ่ะแต่พอเรามาขีดเห็นป่ะคือมันใหญ่อ่ะเห็นป่ะแต่ของเขาเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเส้นมันเล็กมากนะครับเขาทำได้ยังไงกันซึ่งเส้นเล็กเส้นใหญ่นี่มันมีผลมากนะเกี่ยวกับรายละเอียดของภาพนะครับนั่นแหละครับมันงงมากนะฮะอันนี้พอๆกันเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเล็กนะฮะโอ้อันนี้ยิ่งเล็กแล้วใหญ่เลยครับอันนี้เหมือนเป็นภาพเลยอ่ะอันนี้เหมือนเป็นภาพประแปรเลยเนี่ยอันนี้สำหรับผมก็ถือว่าใหญ่อยู่นะเพราะว่ามันแบบมันยังแบบทำให้มันแบบว่าเรียวมากไม่ได้ใช้คำนี้ดีกว่านะฮะโอเคซึ่งในวันนี้นะฮะผมก็จะมาวาดในห้องบั๊กอันนี้นะฮะที่มีเวลาแบบไม่จำกัดอันนี้กันนะฮะไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวลองดูThank you.
คครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนแรกผมกะจะให้เปรียบเทียบกันระหว่างเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ของผมนะฮะแต่ว่าเขาออกไปก่อนนะครับก็ไม่ทันนะฮะโอเคงั้นไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าภาพนี้เสร็จแล้วซึ่งผมไม่แน่ใจว่าวิธีการเซฟมันจะได้ผลหรือเปล่าในห้องบั๊กอันนี้นะฮะแต่ว่ามีน้องเขาบอกมาว่าวิธีการที่จะเซฟรูปนี้ได้ก็คือต้องตัดเน็ตนะฮะพร้อมจัดเวลามือถือ7วินะฮะก็อันนี้ผมวาดเป็นตัวละครเนสโกะนะครับผมก็เป็นปีศาจสาวน่ารักน่ารักนะครับผมคือเรื่องนี้ผมก็ยังไม่ได้ตามดูเท่าไหร่นะแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าสนุกมากนะครับก็เป็นตัวละครที่ดีไซน์ออกมาค่อนข้างน่าสนใจนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองทดลองทำการปิดเน็ตแล้วรอให้ครบ7วิละกันนะครับไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะแต่เห็นน้องเขาแนะนำมาเนาะแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรครับก็เกณฑ์แค่นั้นเองโอเคเดี๋ยวลองดูครับดึงสายแลนออกนะ1 2 3 4เฮ้ยสายแลนผมตกอ่ะผมหลุดสายแลนผมหลุด